สวัสดีค่ะเพื่อนสีผู้ฟังทุกคนวันนี้เรามีภารกิจเจาะลึกข้อมูลที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะใช่ครับ วันนี้เนื้อหาเข้มข้นแน่นอน คือเราจะมาชำแหละผลประกอบการไตรมาสแรกของปี 2569 ของทาง F Smart กันค่ะบมจ. Ford Smart Service นะครับ ถูกต้องค่ะ คือถ้าดูจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เรามีในมือตอนนี้เนี่ยมันชี้ชัดเลยนะคะว่าพวกเขากำลังก้าวเข้าสู่ยุคทองแบบเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ เอาจริงๆ มันไม่ได้มีแค่ตู้บุญเติมสีส้มๆอีกต่อไปแล้วนะครับ ใช่เลยค่ะ ตอนนี้พวกเขากำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่กลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีแบบครบวงจรเลย ทั้งเรื่อง PropTech สินเชื่อแล้วก็ระบบนิเวศ EV ด้วย แบบว่ายกระดับไปอีกขั้นเลยครับ คือขอเปรียบเทียบให้เห็นภาพแบบนี้นะคะ ตอนนี้ F Smart เนี่ยเหมือนเป็นยานแม่เลยค่ะ ที่มีรากฐานแบบมั่นคงสุดๆ แล้วก็กำลังทยอยปล่อยโดรนธุรกิจใหม่ๆออกไป ยึดน่านน้ำดิจิตอลทั่วประเทศเลย โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ ยานแม่กำลังปล่อยโดรน เนาะวันนี้เราก็เลยอยากชวนทุกคนมาร่วมหาคำตอบกันค่ะ ว่าการปลดล็อก Data เพื่อสร้าง New S-Curve ครั้งนี้ มันจะคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่า เริ่มเจาะตัวเลขกันเลยดีไหมคะ ยินดีเลยครับ ถ้าเรากางตัวเลข Fax ในไตรมาสแรกของปี 69 ดูนะครับรายได้รวมของเขาอยู่ที่ 632 ล้านบาทครับ และทำกำไรสุทธิไปได้ถึง 135.5 ล้านบาท ว้าวกำไรแข็งแกร่งอยู่นะคะเนี่ย ใช่ครับ ถ้าคิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็ตกอยู่ที่ 0.18 บาทครับ แต่ที่น่าสนใจคือไส้ในครับ ไส้ในมีอะไรน่าตื่นเต้นคะ คือเครื่องยนต์หลักที่ดันกำไรให้ทะยานขึ้นมาเนี่ยมันมาจากธุรกิจสินเชื่อครบวงจรครับ อ๋อ บุญเติม Ready Money ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ รายได้ดอกเบี้ยของเขาพุ่งไปถึง 83 ล้านบาท หรือโตขึ้นประมาณ 16% เมื่อเทียบกับปีก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวแทรกนิดนึงนะคะ พอร์ตสินเชื่อรวมตอนนี้เขาขยายไปถึงไหนแล้วคะ แต่ระดับ 1,401 ล้านบาทไปแล้วครับ โอ้โห1,400 ล้าน แต่ขอตั้งข้อสังเกตแบบค้านความรู้สึกนิดนึงนะคะ ครับผม คือท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่เราก็รู้กันอยู่ว่ามันเปราะบางมาก ค่าครองชีพก็สูงปรี๊ดขนาดนี้ ฮะ ทำไมธุรกิจสินเชื่อของเขาถึงยังเติบโตได้สวนกระแสล่ะคะ การเร่งปล่อยกู้ตอนนี้มันไม่เสี่ยงเกินไปหรอคะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ ถ้าเป็นแบงค์ทั่วไปก็คงจะเหนื่อยหน่อย แต่ข้อได้เปรียบของ F Smart คือ เขามีฐานข้อมูลมหาศาลครับ Data จากคนใช้ตู้บุญเติมใช่ไหมคะ ใช่ครับ ฐานลูกค้าเขามีกว่า 20 ล้านรายเลยนะครับ เขาเอา Data พฤติกรรมการจ่ายเงินระดับรากหญ้าตรงเนี้ยมาประเมินเครดิตครับ แปลว่าเขารู้หมดเลยว่าใครจ่ายตรงเวลา ใครมีวินัยทางการเงินแบบสม่ำเสมอเนี่ยเหรอคะ เป๊ะเลยครับ มันทำให้เขาคัดกรองความเสี่ยงได้เฉียบขาดมาก สะท้อนให้เห็นจากตัวเลขหนี้เสียหรือ NPL ครับ ตัวเลข NPL เขาอยู่ที่เท่าไหร่คะตอนนี้ ตอนนี้เขาคุมไว้อยู่ที่ระดับ 6% ครับ โห ถือว่าบริหารความเสี่ยงได้กริบมากนะคะ ท่ามกลางพอร์ตที่ขยายตัวขนาดนี้ ใช่ครับ แล้วเป้าหมายระยะยาวของเขาคือ จะพยายามกดให้ต่ำกว่า 5% ให้ได้ด้วยครับ ฟังแล้วเห็นเลยนะคะว่าการมี Data อยู่ในมือมันคือขุมทรัพย์จริงๆ แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นใช่ไหมคะ มีไม้ตายใหม่เพิ่งประกาศออกมาเลยครับ ข่าวใหญ่เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ที่บอร์ดอนุมัติเรื่อง PropTech ถูกต้องครับ เป็นการตั้งบริษัทร่วมทุนกับบริษัทแม่ก็คือ Ford ครับผม ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่นะคะ 20 ล้านบาทครับ โดยทาง F Smart จะถือหุ้นใหญ่ที่ 51% ส่วน Ford ถือ 49% ครับ คือการกระโดดเข้าวงการอสังหาตอนนี้เนี่ย บางคนอาจจะมองว่าท้าทายนะคะ หลายคนก็คิดแบบนั้นครับ แต่มองลึกๆแล้วนี่มันคือการนำ Data ที่เขามีมาแปลสภาพเป็นเงินหรือทำ monetize แบบเต็มรูปแบบเลยหรือเปล่าคะ เป็นการวิเคราะห์ที่ขาดมากครับ คือนี่ไม่ใช่แค่การทำเว็บประกาศขายบ้านหรือเช่าห้องแบบธรรมดานะครับ อ้าวแล้วมันต่างยังไงอะคะ มันคือแพลตฟอร์มบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจรเลยครับ ทั้งซื้อ ขาย เช่า และเขาจะผูกระบบชำระเงินดิจิทัลหรือ Digital Payment แล้วก็ระบบ eKYC ของกลุ่มบริษัทเข้าไปด้วยเลย อ๋อ คือระบบยืนยันตัวตนแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ต้องเจอหน้ากันก็ทำธุรกรรมได้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ แปลว่าผู้ใช้งานแพลตฟอร์มก็แค่จ่ายค่าบริการ หรือค่าสมาชิก F Smart ก็นอนกินรายได้ตรงนี้ไปยาวๆเลยครับ โห เป็นการผูกขาดอีโคซิสเต็มของตัวเองที่ชันฉลาดมากนะคะเนี่ย แล้วในมุมมองของธุรกิจนะครับ นี่คือการเปลี่ยนผ่านจากแค่ Service Provider ไปเป็น Platform Operator แบบเต็มตัวเลยครับ
ซึ่งธุรกิจแบบแพลตฟอร์มเนี่ยมักจะถูกไอ้มูลค่าสูงมากๆด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ มันคือธุรกิจประเภท High Multiple เลยครับ ลงทุนระบบทีเดียว แต่ขยายฐานลูกค้าได้ไม่จำกัด น่าจับตามองมากเลยค่ะ แต่ว่าพอยานแม่ปล่อยโดรนออกไปแบบนี้เนี่ยขุมพลังที่คอยหล่อเลี้ยงยานแม่ก็ยังสำคัญอยู่ดีใช่ไหมคะ แน่นอนครับ เครื่องจักรผลิตเงินสดหรือ Cash Cow ตัวจริง ก็ยังหนีไม่พ้นตู้บุญเติมครับ ตอนนี้มีอยู่กี่ตู้ทั่วประเทศคะเนี่ย อัปเดตล่าสุดคือ 115,381 ตู้ โหเป็นแสนตู้เลยแล้วมูลค่าธุรกรรมมันเยอะขนาดไหนอะคะในไตรมาสเดียว ทะลุ 9,514 ล้านบาทไปแล้วครับ เฉพาะไตรมาสเดียวนะครับ แม่เจ้า 9,000 กว่าล้านนี่เขายังเป็นตัวแทนแบงกิ้งให้หลายธนาคารด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ กระแสเงินสดตรงนี้แหละ ที่เป็นเสบียงชั้นดี ให้เขาเอาไปสู้ในสมรภูมิใหม่ๆ สมรภูมิ EV ใช่ไหมคะ ที่กำลังดุเดือดเลย ถูกต้องครับ สมรภูมิ EV Ecosystem ผ่านจุดชาร์จที่ชื่อว่ากิ้งก่าครับ ตอนนี้กิ้งก่ากระจายไปกี่จุดแล้วคะ ปัจจุบันมี 596 หัวชาร์จครับ และเขาตั้งเป้าว่าจะลุยให้ครบ 1,000 จุดภายในปี 69 นี้เลย คือตอนนี้ปริมาณรถ EV บนถนนมันโตเร็วกว่าจุดชาร์จมากๆเลยนะคะ ใช่ครับ นี่แหละที่เขาเรียกว่าปัญหา EV bottleneck หรือข้อขวดของรถ EV ครับ แปลว่าถ้ากิ้งก่าเขาไปยึดทำเลทองอย่างพวกคอนโด ห้าง หรือโรงพยาบาลได้ก่อนก็คือได้เปรียบระยะยาวเลยสิคะ เตะเลยครับ ยึดหัวหาดได้ก่อน คู่แข่งก็เข้ามาเจาะยากแล้วครับ แล้วนอกจากกิ้งก่า ขุมพลังอีกตัวที่ฮิตไม่แพ้กันก็คือตู้เต่าบินใช่ไหมคะ โอ้โห โรบอติกบาริสต้าตัวนี้ขาดไม่ได้เลยครับ ตอนนี้มี 7,819 ตู้แล้วครับ ยอดขายไตรมาสแรกเป็นยังไงบ้างคะ กวาดไป 505 ล้านบาทครับ โอ้โห500 ล้าน แล้วได้ข่าวว่าเขาไม่ได้หยุดแค่ชงกาแฟแล้วนะคะ ใช่ครับ ไตรมาส 2 เราจะได้เห็นตู้เต่าทอดลงสนามแล้วครับ ว้าว มีเต่าทอดด้วย และเห็นว่ามีเต่าปั่นอีกใช่ไหมคะ เต่าปัดนี่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าจะใช้วัตถุดิบเป็นผลไม้สดจากเกษตรกรไทยถึง 1,000 ตันเลยนะครับ เป็นการต่อยอดโมเดลที่แบบไม่ธรรมดาเลยนะคะ แต่ที่น่าสนใจสุดๆสำหรับทางนี้เนี่ยคือโมเดลปั๊ม EV แบบ stand alone ของเขาค่ะ โมเดลรวมฮิตใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ คือเอาสถานีชาร์จจิ้งมาตั้งคู่กับเคาน์เตอร์เต่าบิน แล้วก็มีตู้กดก๋วยเตี๋ยวในตัวด้วย ลองนึกภาพตามนะคะ ครับ เหมือนเป็น Oasis อัตโนมัติเลยค่ะ คือไม่มีมนุษย์คอยเฝ้าเลย แต่สามารถกวาดเงินจากลูกค้าที่มารอชาร์จรถได้ตลอด 24 ชั่วโมง เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ Oasis อัตโนมัติ คือมันคือจุดสูงสุดของการลดต้นทุนแรงงานหน้าสาขาเลยนะคะเนี่ย ทีนี้ค่ะ พอเราเห็นภาพรวมธุรกิจที่มันล้ำขนาดนี้แล้วเรามาดูหน้าปัดวิเคราะห์มูลค่าหรือ valuation กันบ้างดีกว่าค่ะ ได้ครับ มาดูกันว่าในมุมของตัวเลขทางการเงินมันถูกหรือแพง ใช่ค่ะ PE ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สะท้อนความเป็น New S curve หรือยัง ถ้ากลางตัวเลข PE ปัจจุบันจะอยู่ที่ระดับ 8.9 ถึง 9.0 เท่าครับ 8.9 เท่าเองเหรอคะ ใช่ครับ คือถือว่าต่ำนะครับ ถ้าจำกันได้ช่วงปี 67 ที่ผ่านมา PE เขาเคยวิ่งขึ้นไปสูงถึง 15.6 เท่าเลยนะครับ โห ลดลงมาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วเรื่องปันผลล่ะคะ Dividend Yield หรืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลสูงถึง 6.3% เลยครับ 6.3% เยอะมาก เพิ่งจ่ายไปเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมนี้เองใช่ไหมคะ ใช่ครับ จ่ายไป 0.20 บาทต่อหุ้นครับ คือด้วย PE ที่ต่ำกว่า 10 เท่า แล้วปันผลทะลุ 6% แบบนี้เนี่ย ขอตั้งคำถามกระตุกความคิดนิดนึงนะคะ ว่ามาเลยครับ หรือว่าตลาดเนี่ยกำลังมอง F Smart เป็นแค่หุ้นตู้เติมเงินหน้าปากซอยอยู่คะทั้งที่ตอนนี้ไส้ในพวกเขาคือบริษัท Data แล้วก็ PropTech ไปเรียบร้อยแล้ว เป็นไปได้สูงมากครับ ที่ตลาดยังประเมินมูลค่าความเป็นเทคแพลตฟอร์มของเขาต่ำเกินไปครับ แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์สถาบันเขาว่ายังไงบ้างคะ Analyst Sentiment ค่อนข้างบวกเลยครับ เขาตั้งเป้าหมายว่าปี 69 นี้รายได้รวมน่าจะโตได้ 8-10% ครับ แล้วเรื่องการลงทุนเพิ่มล่ะคะ จุดนี้สำคัญเลยครับ เขาเตรียมงบลงทุนไว้ถึง 1,000 ล้านบาท เพื่อขยายพอร์ตสินเชื่อเพิ่มอีก 40% ครับ 40% เลยเหรอคะ เล็งเป้าพอร์ตสินเชื่อไว้ที่เท่าไหร่คะเนี่ย ตั้งเป้าจะดังให้แตก 2,200 ล้านบาทเลยครับ โห เอาเรื่องอยู่นะคะเนี่ย แล้วถ้ามาดูที่หน้าปัดเทคนิคอลบ้างคะ แนวรับแนวต้านตอนนี้เป็นยังไงคะ ถ้าดูกราฟเทคนิคอลราคาตอนนี้แกว่งตัวในโซน 6 บาท 50 สตางค์ ถึง 6 บาท 95 สตางค์ครับ โดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่โซน 6 บาท 50 สตางค์ ถึง 6 บาท 60 สตางค์ครับ ซึ่งสัญญาณ RSI เริ่มมีแรงซื้อคืนในโซนนี้แล้วนะครับ
แปลว่าแถวนี้เริ่มมีคนเก็บของแล้วใช่ไหมคะ แล้วถ้าจะมองว่ากลับตัวเป็นขาขึ้น ต้องผ่านตรงไหนคะ แนวต้านที่ต้องผ่านเพื่อยืนยันรอบใหม่ จะอยู่ที่ 7 บาทท้วน แล้วก็ 7 บาท 25 สตางค์ตามลำดับครับ ถือเป็นข้อมูลหน้าปัดเทคนิคที่กริบมากเลยค่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วธุรกิจเขาผูกโยงกันแบบน่าสนใจมากนะคะ ก่อนจะจบรายการผมอยากทิ้งท้ายประเด็นหนึ่งให้ทุกคนลองเอาไปคิดต่อดูนะครับ เชิญเลยค่ะ คือลองจินตนาการดูนะครับ หากแพลตฟอร์ม PropTech แล้วก็จุดชายจิ้งก่าเนี่ย มันสามารถเชื่อมโยงฐานข้อมูลการใช้จ่ายของผู้คนเข้าด้วยกันได้ อย่างสมบูรณ์แบบ F-Smart เขาจะไม่ได้เป็นแค่บริษัทที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราแล้วนะครับ แต่จะเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่มองไม่เห็น แต่เราทุกคนแตะขาดไม่ได้เลยครับ โห เป็นบทสรุปที่ล้ำลึกมากค่ะ เหมือนเป็นระบบประสาทสัมผัสของเมืองไปเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ การมัดรวม Ecosystem ทั้งหมดด้วย Data มันคือของจริงครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลอินไซต์แน่นๆ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกๆ คนเลยค่ะ ที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลในเทปนี้ของเราจนจบ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ต้องขอบคุณยอดซูเปอร์แตงกิ้วรวมถึงค่ากาแฟรสธรรมชาติทุกแก้วเลยนะคะ ที่ช่วยส่งมาเป็นพลังขับเคลื่อนให้ทีมงาน AI ของเราผลิตผลงานดีๆ ต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ดีมากเลยครับ ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็กดแชร์ต่อได้นะคะ เพื่อให้สังคมมดงานของเราเติบโตอย่างมั่นคงไปด้วยกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆซีคนไหนที่อยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้ชำแหละหน้าปัดเทคนิคหุ้นในพอร์ตแบบกริบๆแบบนี้ สามารถคอมเมนต์ชื่อหุ้นส่งกันเข้ามาได้เลยครับ ทีมงานจะรีบนำข้อมูลมาชำแหละให้ชมในเทปถัดไปแน่นอน วันนี้พวกเราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน